วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายน 2569 จบประกาศเตือนพายุฤดูร้อนรอบนี้แล้วแต่ฝนยังไม่หมดกรมอุตุเตือนต่อทันทีเตรียมรับพายุฤดูร้อนรอบต่อไป 28 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคมค่ะพยากรณ์อากาศวันนี้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยส่วนภาคใต้ฝนน้อยอากาศร้อนเนื่องจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดยพื้นที่เสี่ยงฝนฟ้าคะนองภาคเหนือฝนมากสุด 40% ของพื้นที่ภาคอีสานและภาคตะวันออก 30% ของพื้นที่ภาคกลาง 20% ของพื้นที่ส่วนภาคใต้ 10% ของพื้นที่กรมอุตุเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนฟ้าคะนองลมแรงวันที่ 26 เมษายนมีดังนี้จังหวัดลำปางพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครชัยภูมิอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์และอุบลราชธานีจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยากรุงเทพและปริมณฑลจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราและชลบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสงขลาจังหวัดพังงาภูเก็ตและกระบี่ส่วนจากแบบจำลองฝนวันที่ 26 ถึง 27 เมษายนบ่ายถึงเย็นวันที่ 26 เมษายนมีเมฆมากหรือฝนฟ้าคะนองภาคเหนือและภาคอีสานเกือบทุกจังหวัดโดยเฉพาะเพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกน่านชัยภูมิเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษภาคตะวันออกเกือบทุกจังหวัดภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลภาคใต้ฝนน้อยตกส่วนใหญ่ทางตอนล่างค่ำวันที่ 26 เมษายนฝนลดลงเหลือเล็กน้อยภาคเหนือตอนบนภาคกลางตอนกลางภาคอีสานตอนล่างหลังเที่ยงคืนถึงเช้ามืดวันที่ 27 เมษายนมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นภาคเหนือด้านตะวันออกน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ภาคอีสานตอนบนและด้านตะวันออกริมโขงเช้าถึงสายวันที่ 27 เมษายนฝนเพิ่มขึ้นอีกภาคอีสานตอนบนและภาคอีสานด้านตะวันออกบ่ายถึงเย็นวันที่ 27 เมษายนมีฝนเพิ่มขึ้นหรือเมฆมากภาคอีสานมากสุดภาคเหนือตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกจังหวัดติดทะเลส่วนภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้นตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ำวันที่ 27 เมษายนฝนลดลงยังมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนภาคใต้ตอนล่างแบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ไม่ได้แม่นยำ 100% ค่ะพยากรณ์อากาศ 15 วันข้างหน้าระหว่างวันที่ 27 เมษายน ถึง 10 พฤษภาคม 2569 กรมอุตุเตือนเตรียมรับพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงต่อ 28 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม ส่วนต้นเดือนพฤษภาคมยังมีฝนอีกค่ะในวันที่ 27 เมษายน ประเทศไทยตอนบนคลายความร้อนลงฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่เนื่องจากมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนจากนั้นวันที่ 28 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคมประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้โดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและภาคตะวันออกก่อนส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งจะแผ่ลงมาปกคลุมทะเลจีนใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนวันที่ 3-6 พฤษภาคมไทยตอนบนฝนลดลงอากาศร้อนขึ้นแต่ยังมีฝนบางแห่งจากนั้นวันที่ 7-10 พฤษภาคมไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นอีกครั้งระวังลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่งสำหรับภาคใต้วันที่ 27 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคมภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเมฆมากขึ้นฝนตกหนักบางแห่งลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแรงขึ้นส่วนวันที่ 4-6 พฤษภาคมภาคใต้ฝนลดลงแต่ยังมีฝนบางแห่งส่วนใหญ่ทางภาคใต้ตอนบนจากนั้นวันที่ 6-10 พฤษภาคมภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้นหรือเมฆมากขึ้นอากาศร้อนน้อยลงส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางและมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันยังคงมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรชาวเรือทั้งบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงการวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้นได้จากแบบจำลองประกอบกับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลงใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ